อยากลองปริ้นแมททีเรียลแบบ TPU แล้วเจอปัญหาหัวตันเส้นไม่โหลดในคลิปนี้ปาล์มมีวิธีแก้มาฝากค่ะสวัสดีค่ะปาล์มค่ะเป็น CG Artist อยู่ที่อเมริกาค่ะทำงานด้าน Animation Visual Effects ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยสนใจงานด้าน 3D Print เป็นพิเศษค่ะก็เลยจะมีคลิปด้านนี้ออกมาเยอะหน่อยค่ะก็มาเริ่มกันที่ปัญหาที่ปาล์มเจอเลยดีกว่าค่ะคือปาล์มก็ใช้ 3D Print มาประมาณ2 เดือนนิดๆนะคะจากเครื่อง Bambu Lab A1 ค่ะจากที่คราวที่แล้วที่ปาล์มประกอบเครื่องประกอบตู้ระบายกลิ่นนะคะแล้วก็ออกแบบ ventilation ท่อระบายอากาศพร้อมพัดลมเนี่ยด้วยตัวเองนะคะจากแบบออกแบบปั้นโมเดลแล้วก็ปริ้นออกมาลองผิดลองถูกใช่ไหมคะปาล์มก็ใช้ Material PLA มาตลอดก็เป็น Material พื้นฐานเบสิกที่ใช้งานง่ายนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงใช่ไหมแต่ว่าเครื่อง Bambu Lab A1 เนี่ยมันสามารถปริ้น Material ชนิดอื่นได้อีกนะก็จะมี TPU ที่มีความยืดหยุ่นแล้วก็ PETG ที่มีความแข็งแรงค่อนข้างสูงกว่า PLA แล้วก็ใช้งานด้านนอกได้นะคะปาล์มก็ไปรีเสิร์ชมาแล้วปาล์มก็ไปเจอว่ามันมียี่ห้อนอกที่ราคาถูกกว่า Bambu Lab ก็ปาล์มไปเจอใน Amazon มาก็เป็น TPU ยี่ห้อ Gitech นะคะปาล์มก็ลองดูเนาะมาใส่ในตัวปินใช่ไหมคะตัว AMS เนี่ยมันก็ตัวสปูเนี่ยมันมีรูใหญ่กว่าของ Bambu Lab ปาล์มก็ต้องไปปริ้นอะแดปเตอร์นะคะก็จะเซิร์ชเข้าไปในMaker World นะคะเซิร์ชเข้าไปว่า Gitech Adapter AMS นะคะก็ปริ้นออกมาเสร็จแล้วปาล์มก็ใส่ในเครื่อง AMS มันก็เกิดปัญหาว่าเครื่องเนี่ยหัวตันนะคะปาล์มก็ตกใจว่าเฮ้ยเราซื้อมาใช้งานแบบไม่ได้หนักหนานะประมาณ2 เดือนแล้วก็ใช้แบบปริ้นบ่อยด้วยทำไมมันหัวตันล่ะใช่ปะก็ตกใจทีนี้เราก็ต้องถอดฝาครอบ extruder ออกนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราจะเอาหัวปริ้นออกมาหรือว่าสิ่งที่เรียกว่า hot end เนี่ยมันร้อนมากค่ะทุกคนเราต้องใช้ครีมเนี่ยไปคีบตัว hot end ออกหรือว่าหัวตัวชุดหลอมนั่นแหละค่ะเสร็จแล้วปาล์มก็จะใช้เข็มที่เขาแถมมาในชุด Bambu Lab นะคะหน้าตามก็จะประมาณนี้เอาเนี้ยจิ้มลงไปนะคะเทสดูว่ามันหายตันหรือยังนะปาล์มก็ทำแบบนี้อยู่ประมาณ 4-5 รอบค่ะจนเริ่มท้อว่าเครื่องเราไม่ดีหรือเปล่าหัวก็ไม่ได้ตันใช่ไหมทีนี้เราก็ไปสั่งพิมพ์ค่ะแต่ตอนสั่งพิมพ์เท่านั้นแหละพีคเลยคือว่าตอนที่กดปริ้นนะคะตัวหน้าจอมันขึ้นมาว่า TPU is not supported by AMS ก็เลยโล่งใจว่าเครื่องไม่พังแต่ว่าเขาแนะนำให้เราต่อแบบ external spool นะคะก็คือไม่ต้องใช้เครื่องฟีดเส้น material system เนี่ยไม่ต้องใช้ก็คือ bypass ต่อเข้าไปตรงๆกับ extruder เลยนะซึ่งเราเนี่ยเอาตัวปรินเตอร์ของเราใส่ไว้ในตู้ใช่ไหมคะการที่จะมีตัวspool holder ที่อยู่ข้างนอกเนี่ยมันใส่ในตู้ไม่ได้แล้วนะคะเราเลยจะต้องเอาตัวนี้ออกมาไว้ข้างนอกเราจะต้องถอดทูบออกอันนึงนะคะจะต้องถอดออกเนี่ยมันถอดยากมากเลยค่ะมันจะต้องใช้อุปกรณ์เสริมก็คือแหนบหรือว่าใครจะไปปริ้นอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Tube Remover ก็ได้นะคะเดี๋ยวปาล์มแปะลิงก์ไว้ใน description นะแล้วก็เราก็ดึงเส้นออกค่ะมือนึงกดลงนะคะอีกมือนึงดึงทูบออกก็เรียบร้อยค่ะง่ายมากแบบพยายามดึงสุดชีวิตนะคะโดยไม่ใช้เครื่องมือไม่ออกค่ะเสร็จแล้วปาล์มก็จะฟีดเส้นนะคะใส่ท่อเนี่ยเข้าไปเนาะก็จะต้องพยายามดันนิดนึงให้ตัวเส้นเนี่ยมันเข้าไปที่ extruder ค่ะเนื่องจากปาล์มเอาตัวฟิลาเมนต์ไว้ข้างนอกใช่ไหมคะมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ซึ่งยังไงมันก็ไม่หมุนแน่นอนแล้วมันก็จะติดนะคะปาล์มก็ไปปริ้นตัวสแตนค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยก็มีให้โหลดใน Maker World เหมือนกันก็คือมันสามารถเอาตัว spool holder ที่แถมมากับรุ่นนะคะเอามาเชื่อมแบบนี้เลยตัวนี้เดี๋ยวปาล์มแนบไฟล์ที่ปาล์มโหลดมาให้นะคะอยู่ใน Maker World เสร็จแล้วก็เอา spool ตัวนี้นะคะใส่เข้าไปที่ spool holder แล้วก็เชื่อมต่อสายอีกรอบหนึ่งค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ปาล์มไม่ได้เสียบตัวตรงข้างบนนั้นนะคะอ
อันนี้ก็จะเป็นสภาพปัจจุบันของเซตอัพนะคะก็คือเชื่อมต่อเส้นแล้วก็ต่อลงไปที่ตรง extruder ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาตั้งค่าให้ตัว extruder เนี่ยอ่านตัว external spool ค่ะตอนนี้คือมันจะยังไม่อ่านค่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะจากนั้นก็ต้องไปกดที่ filament นะคะเลือกแท็บ external spool นะคะแล้วก็กดโหลดปุ๊บเส้นก็จะเข้าไปที่ extruder ค่ะเครื่องก็จะเริ่มอุ่นหัวพิมพ์นะคะเสร็จแล้วก็จะเริ่มปล่อยตัว filament ลงมานะคะถ้าเกิดว่าขึ้นว่าโหลด complete ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยค่ะแต่ถ้าใครอยากจะเช็คว่าเส้นมันปริ้นได้จริงๆมันหลอมได้จริงๆนะคะมันก็จะมีวิธีที่เราเข้าไปเปิดโหมด maintenance เสร็จแล้วก็ไปตั้งค่าอุณหภูมิให้มันสูงนะคะอย่างเช่น200องศาเซลเซียสจากนั้นปั๊มก็จะบังคับให้เครื่องไปที่ตำแหน่งโฮมค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ตัว extruder เนี่ยมาอยู่ตรงกลางเครื่องนะคะแล้วก็กดบวก Z เพื่อให้ตัว extruder ขึ้นไปจากตรงเพลทค่ะแล้วก็กด extruder ให้มันลงมานะคะกดลงมันก็จะค่อยๆปล่อยเส้นลงมาแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนอุณหภูมิกลับไปเป็นแบบ0องศาด้วยนะคะจะได้ไม่เครื่องจะได้ไม่โอเวอร์ฮีทอะไรอย่างนี้เนาะถ้าเส้นมันไหลแล้วนะคะก็เป็นอันเรียบร้อยว่าเครื่องเราไม่พังหัวก็ไม่ตันนะคะทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการโหลดฟิลาเมนต์เข้าไปใน external spool ค่ะตอนนี้เราก็สามารถจะปริ้น TPU ได้แล้วค่ะแต่ทีนี้เราก็สงสัยนะคะว่าถ้าเราใช้ material TPU ของ Bamboo Lab เองเนี่ยมันจะต้องมาโหลด external spool ไหมนะแล้วก็เซิร์ชไปที่เว็บไซต์ใช่ปะคะก็เข้าไปที่ filament นะคะ www.bamboolab นะคะก็เข้าไปตรงนี้แล้วก็เลือกที่เป็น TPU ค่ะอันนี้ก็จะมีหลายอย่างเลยนะมี TPU for EMS นี่อันนี้ TPU 95A 85A PC PCFR นะเดี๋ยวปามกดเข้าไปดูตรงนี้ก่อน Material ตัวนี้นะคะชื่อว่า TPU for AMS ก็ตรงๆเลยว่าสามารถใช้กับ AMS และ AMS Lite ได้นะคะซึ่งตัว A1 เนี่ยเป็น AMS Lite นะคะ AMS อื่นอย่างเช่นตัว P1S หรือว่าตัวอื่นๆที่รุ่นท็อปเนี่ยก็จะเป็น AMS ตัวนี้นะคะส่วนของปาล์มก็คือตัวนี้อันนี้บอกด้วยว่าให้อบก่อนใช้นะคะเพื่อที่ผิวที่จะได้แบบเรียบเนียนเนาะ 38.99 เหรียญค่ะยังไม่รวมภาษีก็อันนี้ใช้ได้นะคะเดี๋ยวไปดูตัวอื่นบ้างนะคะอันนี้เป็น TPU 95A HF นะคะอันนี้เป็น High Speed Print ก็คือไม่สามารถใช้กับ AMS แล้วก็ AMS Lite ได้นะคะตัวนี้จะต้องต่อแบบ external ค่ะอันนี้คือ42 เหรียญ นะคะส่วน TPU 85A 90A นะคะก็คืออันนี้ใช้กับ AMS แล้วก็ AMS Lite ไม่ได้ค่ะก็จะมีอยู่แค่1ตัวเท่านั้นที่สามารถใช้ได้นะคะก็คือตัวนี้เลยตามชื่อ TPU for AMS ค่ะก็นี่แหละค่ะเป็นคลิปเป็นทริคเล็กๆที่ปามนำมาฝากทุกคนในวันนี้ค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครที่เจอปัญหาแบบปามนะคะจะได้ไม่ต้องแบบหัวร้อนนะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้องแบบกังวลว่าเครื่องพังหรือเปล่านะก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ TD Print ค่ะสวัสดีค่ะ